สวัสดีทุกๆคนนี่คือช่องนัทชาแนลอาหารเย็นวันนี้ปลาแซลมอนหั่นเป็นชิ้น600 กรัมคลุกด้วยแป้งสาลีอเนกประสงค์1 ช้อนโต๊ะแป้งจะช่วยไม่ให้น้ำมันกระเด็นเวลาเรานำปลาไปทอดใส่เกลือเล็กน้อยป้องกันติดก้นกระทะทอดด้วยไฟแรงน้ำมันร้อนจัดเพื่อจะให้ผิวนอกของปลากรอบเร็วถ้าใช้ไฟอุณหภูมิต่ำทอดจะทำให้ผิวนอกปลากรอบช้าและเนื้อปลาข้างในแห้งฝรั่งไม่ชอบปลาแซลมอนทอดสุกไวจำเป็นต้องทอดด้วยวิธีนี้เพราะจะทำให้ปลากรอบนอกนุ่มในปลาสุกกรอบตักขึ้นพักให้เสด็จน้ำมันเติมน้ำมันเล็กน้อยผัดพริกที่โขลกกับกระเทียมให้หอมใส่น้ำพริกเผา1 ช้อนโต๊ะเพื่อจะได้สีสันสวยขึ้นผัดให้หอมเติมน้ำเปล่าเพื่อทำซอสกะดูจากปริมาณของปลาที่เรานำมาผัดปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาว1 ช้อนโต๊ะซอสปรุงรส1 ช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายเศษ1/2 ช้อนชาใส่โหระพาแช่แข็งใบโหระพาแช่แข็งจะมีกลิ่นรสชาติเหมือนใบสดทุกอย่างรอจนโหระพาคลายความเย็นและเดือดอีกครั้งใส่ปลาที่ทอดไว้คลุกเร็วๆปิดเตาได้เลยจัดเสิร์ฟเพราะมีลูกค้านั่งรอขอบคุณที่ดูคลิปจนจบสวัสดีค่ะ